สวัสดีครับเพื่อนพบกับเราในเย็นวันอาทิตย์ไม่ใช่นี่เพิ่งเช้าเองนะคะเดี๋ยวเราจะน่าจะลงตอนเย็นนะคะเย็นวันนี้ไม่ก็เย็นพรุ่งนี้แหละนะแต่ที่รู้ตอนนี้อ่ะเพิ่งเช้าเองนะคะปุ๊บวันนี้นะคะก็มาทำสกุชชี่เล่นๆกันนะคะคือเมื่อคืนไม่ได้อ่านนะเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะคือเราทำไป5ชิ้นนะคะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะชิ้นแรกนะก็จะเป็นปังแผ่นแพนด้านะคะที่เป็นขอบสีนี้นะคะคือเราไม่ได้หวังตรงนี้มันเป็นเนื้อฟองน้ำอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเป็นกาวนะเพราะว่าถ้าเป็นกาวแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นแล้วมันจะต้องแบบนั่นแหละเพื่อนๆคงเข้าใจกันนะคะเราแค่ทำแบบให้มันเป็นรูปร่างนะแล้วก็แบบนุ่มๆแค่นั้นแหละให้เป็นรูปร่างหน้าตาแค่นั้นนะคะเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันสโลว์อะไรหรอกแต่ถ้าสโลว์มันก็ดีเนาะสกูชี่ชิ้นแรกของเราก็คือสกูชี่อังกฤษเบรดนะคะที่เรานั่นแหละที่เราเพ้นให้มันเป็นสีเหลืองนะคะอังกฤษเบรดของไอบูมนะคะแล้วเราก็ทำให้มันเล็กลงด้วยใช่นี่นะคะชิ้นแรกที่เมื่อคืนเราทำนะชิ้นที่2ที่เมื่อคืนแล้วเราแบบทำอีกอันนึงก็คือปังแผ่นเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นปังแผ่นติดโบนะคะเดี๋ยวจะเทียบไปดูอันจะเป็นปังแผ่นแลบลิ้นเป็นหน้าแผ่นปังแพนด้าปังแบบว่าแลบลิ้นนะคะแล้วก็เป็นสีนี้นะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นแบบติดโบแล้วแต่ว่าอันนี้มีหลายสีมี3สีนะคะน้ำเงินแดงเขียวเนาะแล้วเนี้ยเขาจะมีความหนากว่าแล้วก็มนด้วยอันนี้เขาจะมีความเหลี่ยมเห็นไหมนี่จะมีความเหลี่ยมนี้เขาจะแบบมนเนี่ยนะคะแล้วก็หนากว่าด้วยดูเนี่ยนะคะและชิ้นที่3ที่เราทำนะคะก็คือชิ้นนี้เนาะคือยังไม่แห้งเลยนะคะสีอันนี้แห้งยากมากเลยอะอยากเป็นสีโปสเตอร์ไงมันต้องใช้กับแบบปูนอะไรประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ปูสิปูนปลาสเตอร์โปสเตอร์อะไรสักอย่างนี่นะคะยังไม่ค่อยแห้งดีเนาะแต่ทำไมอันนี้แห้งเร็วกว่าอันอื่นเลยนะคะแปลกมากตรงนี้นะคะข้างในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีส้มนะแต่ความจริงแล้วเป็นสีแดงนะคะนี่นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนี่นะตัวนี้มีความเหลืองด้วยนี่นะคะคือบีบได้แค่ตรงนี้เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่แห้งนะคะตรงซอสราดนะอันนี้เป็นแบบไส้สีเขียวอ่ะมันเหมือนสีมันไม่ใช่ชาเขียวอะค่ะแต่มันเป็นสีประมาณนี้นี่นะคะโอ้ยตัวนี้ยังไม่แห้งแล้วก็ตรงซอสราดเป็นสตรอเบอรี่นะคะแล้วว่าอันนี้น่ารักที่สุดเลยที่เราทำมาว่ามันน่ารักกว่า English Bread จะเยอะแต่ English Bread สโลว์กว่าแน่นอนค่ะนะคะชิ้นที่3ที่เราทำนะคะก็จะเป็นแซนด์วิชจิ๋วนะคะนี่นะคือเพื่อนๆอันนี้เป็นวิธีเก็บสกูชี่ที่อันดับ1เลยนะคะเพราะว่าแบบทำเองแบบเสียเงินน้อยด้วยนะคะแล้วก็แบบว่ามันสามารถแบบครีเอทเองได้นะคะแต่ว่าเป็นงาน DIY งานประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เสียเงินน้อยแล้วแบบได้สกูชี่เพิ่มมาด้วยนะคะนี่นะคะอันนี้เป็นแซนด์วิชไส้ทุเรศมากเลยค่ะไส้3 สีอีกแล้วนี่นะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะเราจะให้แซนด์วิชเป็นทรง6 เหลี่ยมนี่ไงล่ะแล้วก็อันนี้นะคะยังทำไม่เสร็จนะคะเราจะทำให้เป็นมะนาวครึ่งลูกแบบว่าจะมีขีดตรงกลางเพราะว่ามันคือเราทาสีมันหนาเกินไปนะคะตรงเนี้ยแต่ยังทาไม่หมดหรอกทาแบบข้างบนหนาเกินไปมันก็เลยแห้งช้านะคะวางไว้บนกระดาษนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเลอะอย่างอื่นนะคะถ้าให้เราเลือกนะคะ5 อันดับนะเราอันนี้ไม่ใช่อันดับที่5เราขอมะนาวค่ะมันสร้างสรรค์นะส่วนอันดับที่
4นะคะก็คือแซนด์วิชนะคะอันดับที่3ปังแผ่นหลากสีนะคะอันดับที่2ปังแผ่นที่หน้าเหมือนพิกาชูมากๆเลยนะคะแต่เป็นปังแพนด้าเนาะนี่นะคะมันนุ่มๆอ่ะมันนุ่มๆนะคะมันเหมือนเราบีบฟองน้ำธรรมดาที่มีสีสันแต่มันก็ให้ความ DIY ขึ้นมาเนาะใช่นี่นะคะส่วนอันดับที่1นะคะก็จะเป็นเค้กเนาะแบบชิ้นแบบค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเทียบกับมะนาวเนี่ยค่ะแบบโอ้ my god มะนาวนี่เล็กไปเลยนะจ๊ะนี่นะแล้วมันแบบมันดีอะค่ะโอเคส่วนวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่ฟองน้ำไม่ใช่นะคะเราก็จะมาทำเค้กอีกชิ้นหนึ่งนะคะเพราะแบบทำแล้วติดใจแต่คราวนี้นะคะซอสราดข้างในอ่ะเป็นสีน้ำเงินซอสข้างในนะเป็นสีน้ำเงินส่วนข้างนอกเป็นสีเขียวโอเคอย่างแรกนะคะเราก็ต้องตัดนะแต่อันนี้จะทรงเล็กกว่านะเพราะว่าฟองน้ำจะหมดแล้วนะคะฟองน้ำอันเดียวทำได้ประมาณ8-9 อันงงมากเลยค่ะอย่างแรกนะคะขั้นตอนที่เราจะต้องตัดนะเราไม่ชอบสกุชชี่ทำเองแล้วมันเล็กๆอะไม่ชอบเสร็จแล้วก็ลงสีตามใจชอบได้เลยนะโอเคเราจะทำตามที่บอกไปนะคะนี่นะคะเราจะให้ด้านตรงด้านล่างดีด้านนี้แล้วกันด้านนี้ดีกว่าด้านนี้แหละเราจะทำซอสราดเนี่ยเป็นสีเขียวแต่ว่าเรามาทำซอสข้างในก่อนดีกว่าโหสีเข้ากับพวกกันมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำซอสราดเป็นสีเขียวทำท่านี้ดีไหมท่าตั้งอ่ะก็ดีเหมือนกันนะเราจะทำท่าตั้งนะคะเพื่อนท่าตั้งนะถ้านอนต้องเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้ท่าตั้งนะคะเราจะใช้สีไส้เป็นสีเขียวนะเป็นสีน้ำเงินนะคะแม่เราเล่าเรื่องความฝันนะคะเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะคะเฮ้ยติดสีดำได้ไงเนี่ยอ๋ออุ้ยทำไมอ่ะไส้ไม่เท่ากันดูนะอย่าเพื่อนๆดูเห็นนะมันจะลงมาดูโอ้ my god มันเละมากชิ้นนี้เละมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนทำเสร็จกันขาดแคลนฟองน้ำอีกนะคะแล้วอีกเราอยากทำแบบมีกาวบ้างอะนะคะเนี่ยนะคะขออภัยค่ะเราจะทำสกูชี่ไส้ไหลกันนั่นเองโดยใช้ดีโนสลามเพราะว่ามันเป็นมีความเอเลี่ยนนะคือไม่อยากจับเลยอะว้าเพื่อนมันโอ้ยดีนะตกใส่ขาเราเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเราไม่ชอบมันนะไม่อยากจับเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเราขอตั้งชื่อตัวนี้ไว้นะคะว่าสกุชชี่ศิลปะไส้ไหล
ก็เพราะว่าเราจะทำแบบศิลปะเลยนะครับ แล้วก็จะให้มันใส่ไว้ด้วยแล้วก็เจาะรูไว้ตรงนี้แล้วมันก็เป็นรูจริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ดิโนเสาร์เข้าไปไม่มีความเสียดายนะคะ ดีด้วยเพราะว่าดิโนเสาร์เราไม่ชอบมากคือแบบมันติดมือเพื่อนๆคือมันติดมือแล้วมันมีความแบบไอ้เนี่ยกักเผ็ดแล้วก็แย่ๆติดมือนะคะ เราก็เลยไม่ชอบเนี่ยมันพอเล่นเสร็จใช่ไหมเนี่ยมันจะติดมือแบบนี้เราไม่ชอบเลยเห็นไหมเราไม่เสียดายด้วยเนี่ยเดี๋ยวใส่เยอะอะแต่ใส่ไปแค่นิดเดียวเองยัดเข้าไปข้างในแล้วมันจะซึมมาดิเตรียมมาหรออ๋อมันตามนิ้วเราขึ้นมานี่เองเนี่ยเห็นไหมมันจะตามนิ้วเราขึ้นมาเราต้องขึ้นมาช้าๆมีบ้าหน้าปูดอ้าวทำไมไม่ขึ้นมาล่ะไม่ตลกอ่ะเราจะใส่เข้าไปอีกนะคะคลิปนี้มีความยาวก็ต้องขออภัยนะคลิปยาวดูมันจะเลอะมือมากเลยค่ะคือแบบตอนนี้แบบโอ้ my god มากเลยนะคะเราจะต้องให้มันเยอะเข้าไว้ค่ะจะบีบแล้วนะปูดเฮ้ยได้อยู่ค่ะมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยนะสีทองกับสีฟ้าเนี่ยแต่ดูมือเราตอนนี้ซะก่อนเพื่อนๆคือแบบทุเรศมากเลยคือแบบโอ้ my godเพื่อนๆสกูชิมานาวตกพื้น อย่าไปสนอยู่นี่นะ ตัดให้มันไปทรงกบตั้งนานเนี่ยแล้วมาตัดครึ่งอีกทีนึงโอ้ my god